ขาดทุนนี่อาจเป็นหนึ่งในไม่กี่สิ่งที่ไม่ว่ามนุษย์หน้าไหนก็ไม่อยากเจอขาดทุนอาจเป็นอะไรบางอย่างหรือสาเหตุที่พาคุณมาถึงจุดตกต่ำที่สุดในชีวิตแต่เหรียญนั้นมี2ด้านเสมอในอีกด้านหนึ่งหรือขาดทุนจะเป็นเพียงแค่ก้อนหินก้อนหนึ่งที่จะทำให้คุณสามารถก้าวกระโดดผ่านแม่น้ำแห่งความล้มเหลวไปได้และไม่ว่าขาดทุนจะกลายเป็นอะไรไปนั้นความหมายสำคัญที่สามารถจะระบุมันได้อย่างชัดเจนนั่นคือการสูญเสียและเนื้อหาในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงการขาดทุนในการลงทุนหรือเก็งกำไรในตลาดหุ้นการขาดทุนที่ดีการขาดทุนที่ไม่ดีควรขาดทุนเท่าไหร่รวมไปถึงการหลีกเลี่ยงมันและก่อนที่จะไปกันต่ออย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเมื่อคุณอยากรวยอยากได้ผลตอบแทนสูงๆที่มากกว่าดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารสิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือนำเงินออกมาและนำไปใช้เพื่อแสวงหาผลตอบแทนที่มากกว่าการแช่เงินไว้ในธนาคารเฉยๆนั่นคือการลงทุนคุณจะเริ่มต้นค้นหาข้อมูลว่ามีอะไรบ้างที่น่าลงทุนไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำ Forex Bitcoin และเชื่อว่าคนส่วนใหญ่นั้นจะหลงเสน่ห์และเข้ามาในตลาดหุ้นซะเป็นส่วนใหญ่อาจเป็นเพราะว่าที่นี่มีเพื่อนเยอะเข้าใจง่ายผู้ให้บริการและมีคณะกรรมการกำกับในประเทศเห็นได้อย่างชัดเจนความตั้งใจแรกเมื่อคุณสนใจเข้ามาลงทุนคืออะไรความตั้งใจแรกของเราทุกคนที่เข้ามาเริ่มลงทุนนั่นคืออยากได้เงินจากการลงทุนมากกว่าฝากเงินไว้ในธนาคารหรือมากกว่าเงินเฟ้ออยากได้เงินจากการลงทุนเกินกว่า 10% ทุกปีหรือนำกำไรมาใช้เป็นรายจ่ายประจำเดือนอยากได้เงินจากการลงทุนเพื่อมาเป็นอาชีพเทรดเดอร์อิสระหรืออยากได้เงินก้อนใหญ่หรือที่เรียกว่าเงินล่ำซ้ำเพื่อเกษียณไวเกษียณเร็วออกจากงานประจำได้สักทีแต่จะเป็นอย่างไรนั้นเมื่อแทนที่จะได้เงินกลับเสียเงินซะนี่นั่นคือขาดทุนใช่ครับการลงทุนมีความเสี่ยงและประโยคทองคำที่ทำให้พวกเราเข้าใจได้ง่ายๆและได้ยินกันบ่อยๆนั่นก็คือ high risk high return อยากได้ผลตอบแทนสูงก็ต้องมาเจอกับความเสี่ยงสูงอยากได้ผลตอบแทนจากเงินลงทุนเยอะๆก็ต้องมาเจอกับความเสี่ยงเยอะๆมันไม่ใช่แค่เรื่องธรรมดาเท่านั้นแต่มันเป็นถึงเรื่องธรรมชาติในการลงทุนที่ต้องเจอแบบหลีกเลี่ยงเสียไม่ได้ในตลาดหุ้นมีหลักทรัพย์กว่าพันตัวให้เราเลือกลงทุนหรือจะเรียกแบบติดนักเลงนิดๆว่าเลือกให้ไปเสี่ยงไม่ว่าคุณจะเลือกหุ้นพื้นฐานดีหรือเลือกหุ้นปั่นหากเข้าไปซื้อแล้วหลังจากนั้นสักพักราคามันร่วงลงมานั่นก็คือขาดทุนไม่ว่าจะซื้อหุ้นพื้นฐานดีหรือซื้อหุ้นปั่นมันก็ขาดทุนเหมือนกันแต่ในทางกลับกันหากเราถูกทางได้กำไรไม่ว่าจะหุ้นพื้นฐานดีหรือหุ้นปั่นมันก็ได้เงินเช่นกันนะครับแล้วทำไมเราจึงควรเลือกลงทุนในหุ้นพื้นฐานดีคำตอบก็คือเพราะความเสี่ยงไม่เท่ากันและนี่ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งในการวัดการขาดทุนที่ดีหรือการขาดทุนที่ไม่ดีการวิเคราะห์หุ้นจะเป็นการคัดเลือกพิจารณาความเสี่ยงที่มีอยู่ในหุ้นได้การวิเคราะห์หุ้นหลักๆจะมี2แนวทางใหญ่นั่นคือ 1. การนำข้อมูลต่างๆพวกงบการเงินมาใช้วิเคราะห์เรียกว่าการวิเคราะห์พื้นฐานเอาไว้ใช้สำหรับพิจารณาพื้นฐานหุ้นและ 2. การใช้กราฟในการเลือกหุ้นคือการวิเคราะห์ทางเทคนิคเอาไว้ใช้สำหรับจับจังหวะในการเข้าลงทุนหรือ timing กลับมาต่อเข้าเรื่องขาดทุนที่ดีและขาดทุนที่ไม่ดีกันสมมุติว่าถ้าเราไปลงทุนหุ้น CPO เจ้าของแฟรนไชส์7-Eleven ซึ่งเราทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าจำนวน 7-Eleven มันมีเยอะขนาดไหนผมไปหาข้อมูลจำนวนสาขา 7-Eleven มีทั่วประเทศมากกว่า 12,000 สาขานี่ยังไม่รวมสาขาที่เปิดในต่างประเทศนะครับหากมี1สาขาเอาเป็นว่า3หรือ4สาขาไปเลยก็ได้เกิดเหตุไฟไหม้คำถามง่ายๆก็คือคุณคิดว่าผลการดำเนินงานหรือกำไรของ CPO จะกระทบกระเทือนไหมจะเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่อันนี้ไม่ต้องเป็นถึงนักลงทุนเอาแค่สามัญสำนึกยังตอบได้เลยว่าจิ๊บแค่ไม่ต้องเอามาเป็นสาระให้ต้องคิดเลยด้วยซ้ำว่าถ้าเราถือหุ้นตัวนี้อยู่ควรจะกังวลหรือเปล่าในอีกกรณีหนึ่งหากเราไปลงทุนเจ้าของแฟรนไชส์ร้านสะดวกซื้อหนึ่งชื่อว่า ABC ก็ได้ABC Supermart มีสาขาทั้งหมดรวมทั้งสิ้น5สาขาหากเกิดเหตุไฟไหม้ไปสัก1สาขาจะกระทบรายได้กับบริษัท ABC ขนาดไหนแน่นอนมันจะกระทบมากเพราะ1ใน5สาขามันคือสัดส่วนถึง 20%แม้ว่าบริษัท ABC จะมีประกันอัคคีภัยก็ตามแต่ก็จะทำให้เกิดการขาดกระแสรายได้ไปสักพักหนึ่งซึ่งจะทำให้มีผลกระทบต่อกำไรของบริษัทอย่างมีนัยสำคัญสมมุติว่าเราถือหุ้นทั้ง2ตัวนี้อยู่ถ้
ขาดทุน 5% เท่ากันและยังคงถือเอาไว้ระหว่างหุ้น ABC และ CPO นี่คงจะเป็นคำตอบที่ตอบได้อย่างง่ายดายว่าการขาดทุนจาก CPO น่าจะเป็นการขาดทุนที่ดีกว่า ABC ส่วนทันทีใช้กราฟหรือการวิเคราะห์ทางเทคนิคในการเทรดจะมีเครื่องไม้เครื่องมือสำคัญที่ใช้วัดอุณหภูมิในการซื้อมากเกินไปหรือขายมากเกินไปนั่นก็คือ RSI หรือ Relative Strength Index นักลงทุนชาวสวนคือพวกที่ชอบซื้อหุ้นตอนลงและหวังว่าราคาหุ้นเมื่อลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วจะสามารถเด้งกลับขึ้นไปได้จังหวะเข้าซื้อที่ชื่นชอบคือตอนที่หุ้นถูกขายมากเกินไปและโดยส่วนใหญ่แล้วพวกหุ้นพื้นฐานดีเมื่อลงมาถึงจุดที่ขายมากเกินไปหรือมีค่า RSI ต่ำกว่า 30 แล้วส่วนใหญ่ราคาจะสามารถเด้งคืนกลับไปได้ตรงกันข้ามกับพวกหุ้นปั่นหรือหุ้นที่พื้นฐานไม่ค่อยดีแม้ว่าจะเข้าสู่เขตขายมากเกินไปแล้วก็ยังจะสามารถลงไปได้อีกลึกได้อีกลงแล้วลงอีกบางตัวลงจนถึงขนาดที่ว่าจะต้องออกไปจากตลาดไปเลยก็มีตรงนี้ก็พอจะบอกได้คร่าวๆว่าเมื่อถือหุ้นพื้นฐานดีพอมันลงมาหนักๆแล้วก็จะมีโอกาสฟื้นตัวได้ดีกว่าพวกหุ้นพื้นฐานที่ไม่ค่อยดีดังนั้นเมื่อคุณกำลังขาดทุนอยู่ในหุ้นพื้นฐานที่ดีก็นับว่าเป็นการขาดทุนที่ดีกว่าการถือขาดทุนหุ้นปั่นเพื่อเป็นการไม่ลำเอียงทั้งนี้หากแต่ถ้าเอาเรื่องตัวเลขเพียวๆมาตัดสินถ้าคุณขาดทุนไม่ว่าหุ้นพื้นฐานดีหรือไม่ถ้าขาดทุนอยู่ที่ 5%ไม่ว่าหุ้นดีขนาดไหนหรือหุ้นที่มีพื้นฐานบริษัทขาดทุนย่อยยับสักเพียงใดก็ยังนับได้ว่าเป็นการเสมอกันครับอย่างไรก็ดีสถานการณ์ในตลาดหุ้นมันไม่ได้แน่นอนตรงอย่างที่ผมพูดไว้หรอกครับหุ้นพื้นฐานดีเมื่อเข้าเขตขายมากเกินไปลงต่อก็มีพวกหุ้นพื้นฐานแย่หรือหุ้นปั่นพอเข้าเขตขายมากเกินไปก็เด้งกลับแรงๆเอาดื้อๆก็มีให้เห็นเช่นกันเพราะผมที่ได้พูดมาข้างต้นนั้นผมเน้นด้วยคำว่าส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงความหมายที่แท้จริงของความเสี่ยงไม่ใช่การขาดทุนแต่มันคือความไม่แน่นอนการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในแต่ละวันมันอาจมีอะไรมากกว่าเรื่องของผลการดำเนินงานบางทีไม่มีข่าวอะไรมันก็ลงเอาดื้อๆหรือจู่ๆมันก็พุ่งทะยานขึ้นไปสู่ดวงจันทร์แบบงงๆก็มีให้เห็นไม่ว่าคุณจะเลือกหุ้นพื้นฐานดีแค่ไหนเลือกในจังหวะดีสักเพียงใดสถานการณ์ในอนาคตก็ไม่มีใครสามารถจะรู้ล่วงหน้าได้มีแต่คาดการณ์เท่านั้นนักลงทุนที่ได้รับการยกย่องว่าเก่งที่สุดในโลกวอร์เรน บัฟเฟตต์คุณว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์เลือกหุ้นเก่งไหมครับคำตอบในใจคุณก็คงจะตอบว่าก็ต้องเก่งสิวะในความเห็นผมคำตอบก็คือวอร์เรน บัฟเฟตต์เลือกหุ้นเก่งนั่นแหละครับแต่เลือกหุ้นเก่งไม่สู้กับการที่เขาถือหุ้นเก่งมากกว่าการลงทุนของปู่แก่จะถือหุ้นอย่างยาวนานหลายทศวรรษหลาย10 20 30 ปีเช่นโคคาโคล่านี่คือหนึ่งในปัจจัยที่ทำให้บัฟเฟตต์เป็นนักลงทุนที่รวยที่สุดในโลกแต่ถึงจะเทพได้เพียงนี้แต่สีตีนยังก้าวพลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งปู่บัฟเฟตต์เคยได้ขายตัดขาดทุนหุ้นเทสโก้เมื่อประมาณ7 ปีก่อนมีมูลค่าขาดทุนกว่า 15,000 ล้านบาทอีกทั้งยังเคยขายตัดขาดทุนหุ้นสายการบินหุ้นบริษัทรองเท้าและอื่นๆอีกหลายบริษัทเป็นมูลค่ามหาศาลออกมานี่คงจะเป็นหลักฐานชั้นดีว่าต่อให้เป็นนักลงทุนที่สามารถเสกเงินได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติมนุษย์แต่ก็ยังมีข้อผิดพลาดต้องพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าขาดทุนกล่าวถึงปู่บัฟเฟตต์ก็เพื่อจะสื่อให้รู้ว่าแม้คุณจะมั่นใจว่ากำลังถือหุ้นพื้นฐานที่ดีอยู่เป็นการถือขาดทุนที่ดีสักเพียงใดแต่ในอนาคตมันอาจเป็นหุ้นที่ไม่ดีหรือการขาดทุนที่ไม่ดีก็ได้แล้วถ้าเป็นการขายตัดขาดทุนคัดลอตออกมาแล้วล่ะจะถือว่าเป็นการขาดทุนที่ดีหรือเป็นการขาดทุนที่ไม่ดีในความเห็นผมถ้าได้ขายตัดขาดทุนออกมาแล้วมันควรจะเป็นการขาดทุนที่ดีทั้งหมดเพราะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ถึงความผิดพลาดในการเทรดของเราไปแล้วหากคุณได้เรียนรู้พยายามที่จะศึกษาทำความเข้าใจจากข้อผิดพลาดที่เคยเกิดขึ้นเพื่อที่จะก้าวต่อไปอย่างระมัดระวังและมั่นคงมากขึ้นหรือแม้แต่จะรู้ซึ้งเคล็ดลับกับบาดแผลแห่งการขาดทุนจากหุ้นแล้วหลีกเลี่ยงหันหลังให้มันไปเลยหรือแม้นำเงินไปเลือกลงทุนในสิ่งที่เสี่ยงต่ำกว่าก็ยังถือว่าเป็นการขาดทุนที่ดีได้แล้วถ้าขาดทุนแล้วควรขาดทุนไม่เกินเท่าไหร่
ไม่มีใครอยากจะพบกับความขาดทุนแม้กระทั่งนักลงทุนผู้โชคโชนคนที่เข้าใจเรื่องความเสี่ยงเป็นอย่างดีก็เชื่อได้ว่าถ้าจะให้ตอบกันตรงๆแบบไม่โกหกแล้วก็ไม่มีใครอยากขาดทุนแต่การขาดทุนมันก็เป็นส่วนหนึ่งของเกมการลงทุนซึ่งคุณจะหลีกเลี่ยงเสียไม่ได้การเข้ามาลงทุนหรือเก็งกำไรในตลาดหุ้นไม่ว่าคุณจะพอร์ตเล็กหรือพอร์ตใหญ่คุณควรกำหนดวางแผนสัดส่วนพอร์ตความเสี่ยงและผลตอบแทนที่ต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์และนี่คือตารางแสดงหากขาดทุนจะต้องทำกำไรเท่าไหร่จึงจะได้เงินต้นกลับมาตารางทางฝั่งซ้ายแสดงถึงเปอร์เซ็นต์ที่คุณขาดทุนส่วนฝั่งขวาแสดงถึงผลตอบแทนที่คุณจะต้องทำเพื่อให้ได้เงินทุนกลับมาดังเดิมหากคุณขาดทุนไป 10% คุณจะต้องทำกำไรกลับคืนมา 11%หากคุณขาดทุนไป 30% คุณจะต้องการกำไรถึง 43% เพื่อจะได้เท่าทุนหากคุณขาดทุน 50% คุณต้องการกำไรถึง 100% และหากคุณขาดทุนถึง 90% คุณต้องการกำไรถึง 900% เพื่อที่จะกลับมาเท่าทุนข้อสังเกตทำไมคุณต้องทำผลตอบแทนมากกว่าขาดทุนที่เสียไปนั่นคือเมื่อเงิน100 บาทขาดทุนไป10 บาทเหลือ90 บาท90 บาทนี่คือฐานของเงินทุนปัจจุบันที่คุณมีอยู่จริงมันลดลงไปจากเดิมหากขาดทุนไป 10%ทำกำไรขึ้นมา 10% เงินทุนจะกลับมาที่99 บาทไม่ถึง100 บาทซึ่งเป็นทุนเดิมและจะเห็นได้ว่าเมื่อเข้าสู่ขาดทุน 30% แล้วคุณจะต้องสร้างผลตอบแทนขึ้นมาจากเงินต้นที่เหลืออยู่ถึง 43% ผลต่างของความพยายามเพื่อที่จะกลับมาเอา 43การทำกำไรที่ต้องการจะกลับมาลบกับขาดทุนไป 30% มันคือ 13%สำหรับนักลงทุนที่มีประสบการณ์จะเริ่มเล็งเห็นความยากที่จะกลับมาในจุดนี้ได้และนี่ก็อาจเป็นเหตุผลหนึ่งที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้วางฟอร์หรือจุดขาดทุนจากหุ้นสูงสุดในแต่ละวันไว้ที่ 30%และเมื่อเข้าสู่ 50% ผลตอบแทนที่ต้องการเพื่อที่จะกลับมามันคือ 2 เท่าหรือ 100% มาถึงจุดนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่ไม่สามารถทำได้ภายใน1 ปีหรือเกินกว่านั้นวิบัติของการขาดทุนคือขาดทุนหนักลองมาดูตัวเลขที่ 90% คุณจะต้องทำกำไรถึง 900% เพื่อที่เงินต้นจะกลับมาดังเดิมตรงนี้คงไม่ต้องถามว่ามันเป็นไปได้ไหมไม่นับการเติมเงินนะครับเพราะว่ามันอยู่เหนือนอกสมการนี้ไปแล้วในตลาดหุ้นมีหุ้นอยู่หลายบริษัทจำนวนมากมายการคัดกรองแบบง่ายที่สุดก็คือหุ้นในกลุ่มเซ็ต50เซ็ต100และหุ้นที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้หากเป็นหุ้นเซ็ต50เซ็ต100โดยส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นหุ้นที่เป็นบริษัทขนาดใหญ่มีความมั่นคงที่สูงกว่าซึ่งก็น่าจะทำให้ความเสี่ยงและความผันผวนต่ำกว่าหุ้นที่อยู่นอกเหนือในกลุ่มนี้อธิบายสักหน่อยครับหุ้นในกลุ่มเซ็ต50ก็คือหุ้นที่มีมูลค่าบริษัทขนาดใหญ่ที่สุดในตลาดหลักทรัพย์50ตัวแรกส่วนเซ็ต100ก็คือ100ตัวแรกครับแต่ในปัจจุบันคุณทราบไหมครับแม้กระทั่งหุ้นในเซ็ต100ก็ยังมีบางตัวที่ร่วงลงมาถึง 90% ในเวลาไม่ถึง1 ปีคุณจะทำอย่างไรหากคุณกำลังขาดทุนคุณจะทำอย่างไรหากคุณกำลังขาดทุนโดยทั้งรู้ว่าถือหุ้นปั่นอยู่คุณจะทำอย่างไรหากคุณขาดทุนเกินกว่า 50% ของพอร์ตไปแล้วคลิปนี้คงจะเป็นคลิปการเงินส่วนน้อยที่นำเรื่องขาดทุนมาคุยกันส่วนใหญ่ก็คงจะคุยกันเรื่องหาหุ้นเปลี่ยนชีวิตเก็งกำไรพอโต10 เท่าอะไรแบบนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีหากคุณมีกำไรแต่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องของผลกำไรให้มากนักเพราะผลกำไรมันดูแลตัวมันเองได้ที่คุณจะต้องเอาใจใส่ในการลงทุนแบบมืออาชีพคือความเสี่ยงที่จะขาดทุนเมื่อคุณปิดความเสี่ยงหรือบริหารการขาดทุนได้เก่งแล้วสังเวียนแห่งการลงทุนการเก็งกำไรคุณจะยังอยู่ในเกมนี้ไปอีกนานผู้บริหารทีมฟุตบอลหนึ่งในสุดยอดโค้ชที่เก่งที่สุดโชเซ่มูรินโญ่กล่าวว่าถ้าเราป้องกันได้ดีไม่เสียประตูแล้วก็อย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่แพ้ก็ขอกล่าวสวัสดีและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้จนจบนะครับผมฮาวมานี่เงินไงยังไงก็ช่วยสนับสนุนผมหน่อยนะครับกดไลค์แชร์ Subscribe คอมเมนต์กันด้วยครับขอบคุณมากครับ